กระเพาะปลาน้ำแดง100 เดียวเนี่ยราคาอย่างเงี้ยเอาจริงประหลาดใจไหมประหลาดใจนะโอ้เนี่ยเห็นว่ากินหมดชาติไหนถ้ามื้อนี้ฉันกินครบหมดทุกอย่างแล้วยังสามารถไปต่อได้อีกร้านหนึ่งฉันจะต้องเป็นยอดมนุษย์ฉันจะต้องเป็นยอดมนุษย์ตั้มวันนี้เรามาตะลุยกันใกล้ๆแบบไม่ไกลบ้านมากนักเพราะอะไรขี้เกียจวันนี้เราย้อนกลับมาที่โชคชัย4กับวังหินใช่ป่ะปกติเราจะถ่ายแยกตั้มก็คือวังหินลาดพร้าวลาดพร้าววังหินใช่ป่ะกับโชคชัย4แต่วันนี้คือความอยากมันมีวิ่ง2 โซนเพราะมันติดกันไงเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นตอนวังหินลาดพร้าวโชคชัย4ชื่ออะไรดีวะวังหินโชคชัย4โชคชัย4วังหินอันนี้ดีกว่าโชคชัย4วังโชคชัย4วังหินวันเดย์อีทเดี๋ยวเราอาจจะแบบขับไปขับมาอยู่ที่ว่าร้านไหนเปิดกี่โมงเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียงตามเส้นอ่ะกินไม่ทันร้านเปิดร้านปิดเนาะงั้นเราไปกินร้านแรกเลยดีกว่าร้านนี้อยู่ตรงโชคชัย4ก่อนอยู่เยื้องๆซอย81-83ชื่อร้านว่าตั้งใจเผ็ดเป็นร้านอะไรเนี่ยเขาป๋าชาญสูตรพิจิตรเจ้าเก่าสุดกว่า60 ปีเป็นร้านข้าวแกงเช้าแบบคนไทยคือกินละฟาสต์ฟู้ดแบบคนไทยคือข้าวแกงเพราะฉะนั้นไปกินข้าวแกงกันแต่เช้าเลยดีกว่าไปกับข้าวน่ากินมากเธอเดี๋ยวต้องสั่งก่อนก็คือถ้าเป็นข้าวราดแกง1 อย่างเริ่ม60เว้ยแล้วก็2 อย่าง70 3 อย่าง80กับข้าวเดี๋ยวต้องดูไม่แน่ใจเหมือนกัน60 70เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าจะกินอะไรแล้วก็สั่งแล้วก็รับเบอร์โต๊ะเดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันสัก3 อย่างพอเนอะร้านแรกเนอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อไม่ไหวเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างพี่เอาเป็นปลาดุกกรอบครับอันนี้จานเท่าไหร่เป็นกับข้าว90 บาท90 บาทไข่พะโล้ถ้วยหนึ่งจ้าไข่พะโล้สูตรแล้วก็เท่าไหร่จานเท่าไหร่จ้า70 เหมือนกันเนาะแกงเทียโพเมื่อกี้น่ากินมากเท่าไหร่จ้าค่ะ80 บาท80 บาทแล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อจ้าแกงเขียวหวานเนื้อ90 บาทจ้ะ4 อย่างพอแล้วก็ข้าวสวย1โต๊ะเบอร์2นะครับผักแล้วก็พริกน้ำปลาฟรีอยู่ด้านได้โอเคงั้นเดี๋ยวไปรอกันที่โต๊ะไปดูเขาตักก่อนแกงแต่ละอย่างคือแบบดูเข้มข้นมากแล้วบ้าบอคือละแต่เช้าเลยอ่ะคนไทยก็ยังต้องกินข้าวแกงเว้ยแล้วก็คือแบบมาถึงแล้วก็สั่งได้เลยแล้วก็มานั่งนี้ซื้อกลับบ้านก็ได้คือราคากับข้าวอ่ะ70 80 90ฉันว่าไม่แรงนะแล้วคือให้ไม่น้อยด้วยนะอันนี้เนื้อติดมันดูแกงเขียวหวานเนื้อก่อนเนี่ยดูดิเห็นว่าน่ากินว่าเนี่ยคนน่ากินแล้วดูความคักของแกงมันข้นมากเลยตั้มคือตอนแรกก็อยากแบบแกงเขียวหวานลูกชิ้นอยู่ใช่ป่ะตั้มแต่ประเด็นคือพอเห็นแกงเขียวหวานเนื้อแล้วเนื้อติดมันต้องกินสิวะมาอันนี้ก็คือผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบอันนี้น่ากินบ้างก็น่ากินดูเนื้อเราสั่งเผ็ดหมดเลยเราก็เลยจะต้องมีไข่พะโล้มาตัดเผ็ดนิดนึง3 ชั้นที่แท้ทรูเรามาเป็นก้อนๆกันเลยจ้ะเนี่ยแสดงว่าเขาตักชิ้นใหญ่อย่างนี้ชิ้นใหญ่ใช่คือเต็มปากเต็มคำเต้าหู้ของโปรดนี่ไข่พะโล้เดี๋ยวต้องชิมน้ำก่อนว่าน้ำลดไปประมาณไหนอันนี้เป็นข้าวแกงสูตรพิจิตรนะใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็อันนี้แกงเทโพอันนี้อยากกินส่วนตัวเอาจริงผักบุ้งอยู่ตรงไหนก่อนแกงเทโพอ่ะฉันเห็นแต่หมูเราเริ่มเลยดีกว่ามาเริ่มละสิ่งที่อยากกินที่สุดแกงเขียวหวานเนื้อราดน้ำนิดนึงนะคนลุกเลยอ่ะมันข้นแกงเขามีความติดเค็มนำไม่ติดหวานเผ็ดเครื่องแกงจัดเธอกรอบที่คลักมากเนื้อหนึบไม่ได้นุ่มเปื่อยเละแต่ว่ามันมีอะไรให้เคี้ยวอยู่แต่ไม่เหนียวแล้วเป็นคือถึงแม้ว่าจะไม่ติดหวานเลยอ่ะมันก็อร่อยมากนะเครื่องแกงโคตรดีมาแกงเทโพเอาแกงกะทิจบไปเลยดีกว่ามาฉันเอาผักบุ้งก่อนแล้วทุกคนไปบอกหมอด้วยนะว่าฉันกินผักมาไม่ผักตรงไหนก่อนผักบุ้งเต็มช้อนขนาดนี้
แต่ท็อปด้วยหมู3ชั้นแกงร้านนี้เขาแบบคลักอยู่นะอุ้ยใช่ครับสวัสดีครับดูน้องสิขอบคุณครับโอเคเรามากินกันต่อเมื่อกี้เขาทักมาตกใจเลยมาอันนี้มีความเปรี้ยวหวานแต่ไม่ได้หวานแบบหวานเวอร์อะแต่เครื่องแกงชัดอีกแล้วมีความเผ็ดเลยเครื่องแกงร้านนี้เผ็ดจริงป่ะชอบเผ็ดร้อนเลยในปากตอนเนี้ยเหงื่อมาแล้วเนี่ยขอพะโล้ตัดนิดนึงชิมน้ำก่อนนะอุ๊ยตัดเผ็ดได้เพราะมันหวานแบบหวานอร่อยหวานไม่โดดด้วยหวานนัวหวานกลมฉันชอบน้ำเขาจังเลยอ่ะอุ๊ยตายถ้ามีหลอดนี่ดูดไปแล้วนะขอเต้าหู้ก่อนอุ๊ยอร่อยคือชิมมา3อย่างนี่คืออร่อยเลยแล้วความพะโล้อ่ะไม่ได้หวานแบบหวานเวอร์อ่ะหวานนัวขอกินเต้าหู้ก่อนนะชอบจังเลยอันนี้พูดได้เต็มปากว่าชอบจังเลยอันนี้คือไข่พะโล้แล้วคืออะไรรู้ป่ะเป็นไข่พะโล้แข็งไข่ขาวแข็งที่ฉันชอบเห็นว่ามันเข้าไปถึงเนื้อข้างในไข่ขาวเลยมันคือต้มถึงนะเธออย่างเงี้ยเฮ้ยไข่พะโล้อย่างเงี้ยหาคนทำอย่างนี้ยากนะเพราะว่ามันต้องเคี่ยวเคี่ยวจนไข่แข็งเลยอะประทับใจว่ะประทับใจเลยปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดชิ้นหนาๆเนื้อโอเคเนื้อปลาหน่อยเฮ้ยกรอบแบบกรอบเลยเธอกรอบแบบกรอบจริงฉันประทับใจเลยอร่อยเลยเครื่องแกงดีแล้วหวานเผ็ดกำลังกลมกล่อมแล้วข้างนอกกรอบข้างในนุ่มชอบมากินได้เลยร้านนี้ดีแบบให้แบบดีเลยอ่ะเอาเป็นว่าขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่วังหินต่อขอไปร้านเก่าที่เคยถ่ายแล้วแต่ฉันอยากกินคืออย่างที่เคยบอกนะว่าการที่จะได้กินร้านที่อยากกินอ่ะต้องหาเรื่องไปถ่ายถ้าไม่หาเรื่องไปถ่ายคือก็ไม่ได้กินอยู่บ้านกินแต่ไข่ต้ม โอเคเดี๋ยวเจอกันขอกินก่อนร้านตั้งใจเผ็ดร้านของตาบอยสเกาต์ฉันเพิ่งเห็นรูปเขาอยู่ตรงนี้ประทับใจไม่อยากให้อะไรมาขัดขวางทุกคนพร้อมหรือยังจะวันแม่แล้วนะ ไปหาอะไรกินกัน ที่งาน Eat Street ไว้ไปตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะคะ เราไปเจอแม่กับพี่เกียร์ได้ในงานแม่จะกินอะไรดีนะ ร้านไก่เชฟเฮาส์ก็ดีปูสเต๊ะก็น่ากิน ข้าวขาหมูก็ไม่เร็วนะ เย็นตาโฟคอนแวนก็เลิศหรือจะกินชูโรสข้าวหมูแดงดีนะ แต่แม่ก็ชอบข้าวมันไก่ เอาเป็นว่าไปหาอะไรกินอร่อยกันแล้วไปเจอแม่ที่งานได้เลยนะจ๊ะวันแม่12 สิงหาพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวกันแล้วไปถ่ายรูปกับแม่ด้วยนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยละงานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะแต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาวแล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กินจัดเต็ม23ร้านพี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกลงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสเต๊ะสถานเต่าสเต๊ะหมูสเต๊ะเนื้อกุ้งสเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน50 ปีคิดดงข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบตำนานกว่า50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงานเก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน40 ปีแห่งสวนสยามบอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุด
ขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า 80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซบก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกี้ยพร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซบดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดๆจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับ 1ในใจพี่เกียร์เครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี้คือ 23 ร้านเด็ดที่พี่เกียร์เลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียร์รออยู่นะครับ มาร้านโกใหญ่อีกแล้วอะคืออย่างที่บอกตั้งแต่ร้านตั้งใจเผ็ดใช่บอกว่าจะกลับมากินร้านที่คิดถึงเพราะว่าอยากกินแต่ไม่มีเวลามากินเดี๋ยวพี่เอาเป็นเนี่ยครับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้มยำแห้งใบแห้งยำพิเศษไปเลยตอนนี้เป็น70 บาทพิเศษธรรมดา60ใช่ไหมครับแล้วก็พี่อยากได้เป็นไส้อ่อนแบบลวกยำแห้งเอาแต่ไส้อ่อนอย่างเดียวเลยอะอันนี้เท่าไหร่อะ ได้เป็น60 ก็ได้เอาธรรมดาใช่ไหม ครับผม ได้2ถ้วยพอ 2 ถ้วยครับ ไม่ใช่เอาถ้วยเดียว โอเคอย่างละหนึ่ง โอเค ละหนึ่ง ได้ครับ ไม่ให้ไส้มา2ถ้วยกินไม่ไหว โอเคครับ โอเคทางนี้นะครับ ได้ครับ โอเคครับ พร้อมมากอยากกินมากแล้วประเด็นคือละวันเนี้ยร้านกล้วยทอดเปิดปกติมากเขาปิดมั่งไม่อยู่บ้างเลยอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือละไอ้ตามชอบกินกล้วยแต่ฉันชอบกินฟักทองชอบกินมันทอดแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปมาตรงนี้ก่อนอันนี้คือเป็นร้านที่คิดถึงโกใหญ่ใครไม่ใหญ่โกใหญ่จ้าแล้วก็คือน้ำลายอันนี้คืออะไรนะบะหมี่แห้งยำพิเศษ70แน่นอยู่นะโคตรแน่นเลยอ่ะดูดิเนี่ยเห็นไหมของโปรดฉันคืออะไรตับเนี่ยน่ากินป่ะตับสไลด์อย่างเงี้ยเนี่ยไส้อ่อนหมูชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่แท้ถูกโอ้ยไส้มาหมดเลยอ่ะดีมากอ่ะลูกชิ้นแบบสาหร่ายอย่างเงี้ยลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นทอดเห็นป่ะลูกชิ้นปลาอันนี้ก็คือจะเป็นหมูต้มและเมนูเนี้ยไม่มีแต่ถามว่าทำได้ไหมอยากกินไส้อ่อนแล้วเอามายำแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกทำให้ได้ก็คือราคาเริ่มต้น60 บาทก็คือตามจำนวนไส้ที่ใส่ลงไปเนาะแต่ประเด็นคือละเจเขาเรียกว่าอะไรยำไส้แห้ง ชอบจังเลยอะชอบคำว่ายำไส้แห้งก็คือมันเป็นยำถูกไหมพึ่งเป็นไส้อ่อนใช่ป่ะแล้วมันแบบแห้งไหมแบบแห้งผิดตรงไหนยำไส้แห้งกินแล้วรู้สึกจนยังไงก็ไม่รู้โอเคเราเริ่มที่ยำก่อนมาเริ่มที่ยำก่อนมาคลุกเลยดีกว่านี่เราชอบละกักเจียวนี่จ้าพี่คลุกเลยนะนี่เห็นป่ะไส้2 ชิ้นไปเลยจุกๆจ้าเห็นไหมเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนัวๆไม่เผ็ดมากก็อ่อนนุ่มหนึบหนับตามวิฟิตแล้ววันนี้กลับบ้านได้ละป่ะปิดวอล์กเลยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนรอดูอยู่เนาะเอาจริงปีที่มาถ่ายอ่ะฉันนั้นเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวแห่งปีเลยนะเป็นแบบที่สุดของก๋วยเตี๋ยวแห่งปีนี้จะได้อีกหรือเปล่าต้องมาลุ้นเพราะว่าฉันมาถ่ายซ้ำอีกแล้วมาเรามาคลุกเส้นกันดูเส้นดิคลุกเลยนะหมูสับแน่นเฮ้ยนี่มากินเส้นเส้นอร่อยลวกดีแต่อย่างที่บอกเหมือนคราวที่แล้วคือร้านเขาจะแบบปรุงติดหวานนิดๆดูน้ำซุปดีด้วยอ่ะคล่องคอเลยอ่ะแต่เส้นบะหมี่อร่อยมากอ่ะกินเส้นกับนี่ไหมตับนี่ร้านนะเครื่องในโคตรดีแค่ตับกับไส้นะงานเลิศแล้วลูกชิ้นกุ้งต้องกินตุ้ง
อร่อยเนี่ยที่เนื้อจากลูกชิ้นปลาธรรมดาเนี่ยก็คือกล้วยเขามีลูกชิ้นสลัดอย่างนี้ด้วยเห็นปะนะหอมกลิ่นสาหร่ายเป็นอีกร้านที่คิดถึงเดือนนี้อยู่วังหินแล้วถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะมาเลยเปิด10 โมงรีบมาเพราะอะไรถ้ามาช่วงแบบ10 โมงถึงประมาณเที่ยงอ่ะคนเยอะนี่คือมาร้านเปิดนะคนมารอต่อคิวแล้วนะเป็นร้านเด็ดเจ้าดังเจ้าที่แบบว่าคนพื้นนี้ต้องมากินอร่อยมากเอาเป็นว่าขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาร้านกล้วยทอดต่อร้านช้างใช่ไหมร้านกล้วยฉันจำชื่อผิดเปล่าวะน่าจะไม่ผิดแต่ถ้าผิดเดี๋ยวไปแก้ตัวรู้แล้วกันโอเคขอกินก่อนลูกชิ้นจุ้งอร่อยมาเลยอันนี้ก็คือชื่อถูกกล้วยทอดร้านช้างอยู่ติดกันเลยก็คือเขามีกล้วยอยู่แล้วใช่ปะเขามีปอเปี๊ยะทอดกับเต้าหู้ด้วยนะแต่วันนี้ไม่กินจะกินกล้วยกับมันกับฟักทองปกติมาบางทีเขาก็ปิดเนาะบางทีเขาไม่ได้เปิดแต่วันนี้ขายถ้าขายก็ต้องกินเพราะไม่งั้นจ๊ะมาเสียเที่ยวจ้ะนี่ทอดสดๆกันตรงนี้เลยไปดูเขาทอดกันดีกว่าไปเดี๋ยวสั่งกล้วยเขาบอกว่ากินได้แล้วมันสักพักแล้วมันเย็นแต่มันกับฟักทองเขาบอกรอก่อนนี่แล้วเธอดูน่ากินปะแบบไม่อมน้ำมันเลยอะร้อนจริงว่ะนี่ฟักทองของโปรดฉันคือถ้าเกิดมาไม่ควรเกินบ่ายโมงบ่ายสองเพราะอะไรเพราะว่าจะหมดเขาจะปิดเตาแล้วเขาปิดเตาแล้วก็จะไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบกินแบบเป็นฉันเรียกว่าเป็นของหวานเนอะเพราะว่ามันแบบแป้งจะหวานๆใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนชอบแบบว่าแนวแบบคาวๆหน่อยก็คือจะแบบมีน้ำจิ้มไงจะมีเผือกทอดมีเต้าหู้ทอดอะไรอย่างเงี้ยมีปอเปี๊ยะทอดแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยากกินของคาวอยากกินของหวานแบบทอดด้วย อันนี้คือกล้วยทอดนะจ๊ะชอบแบบหามๆเป็นคนเอาจริงไม่ชอบกินกล้วยที่ทำให้กินกล้วยได้ก็คือต้องกินแบบหามๆหน่อยอยากกินนิ่มมากพอกินหามแล้วอร่อยว่ะตั้มชอบมาที่ฟักทองต่อเลยนี่ใส่ฟักทองอย่างฉันเป็นขาบดีไงหวานมากฟักทองหวานมากอุ่นๆกำลังอร่อยนิ่มชอบมากกว่ากล้วยอีกมาชิ้นสุดท้ายมันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปที่อื่นต่อละมันร้อนฉันจะกินอะไรที่มันไม่ร้อนวะร้อนแล้วอร่อยเนี่ยเนื้อเนียนมันอ่ะเราทอดดีด้วยเอาเป็นว่าอาหารหนึ่งกินกันต่อไม่ได้ร้องไห้ร้อนมันขึ้นจากเตาไงอันสุดท้ายเนี่ยแต่อร่อยต้องค่อยๆไปเจอกันร้านถัดไปเลยทุกคนพร้อมหรือยังจะวันแม่แล้วนะ ไปหาอะไรกินกันที่งานอีสซีดไว้ไปตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะคะเราไปเจอแม่กับพี่เกียร์ได้ในงานแม่จะกินอะไรดีนะร้านไก่เชฟเฮาก็ดีปูสเต๊ะก็น่ากินข้าวขาหมูก็ไม่เร็วนะเย็นตาโฟคอนแวนก็เลิศหรือจะกินชูโรสข้าวหมูแดงดีนะแต่แม่ก็ชอบข้าวมันไก่เอาเป็นว่าไปหาอะไรกินอร่อยกันแล้วไปเจอแม่ที่งานได้เลยนะจ๊ะวันแม่12 สิงหาพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวกันแล้วไปถ่ายรูปกับแม่ด้วยนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยละงานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะแต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาวแล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กินจัดเต็ม23ร้านพี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่
ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสะเต๊ะสถานเต่าสะเต๊ะหมูสะเต๊ะเนื้อกุ้งสะเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน50 ปีคิดด้งข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนต์ซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบๆตำนานกว่า50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงานเก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน40 ปีแห่งสวนสยามบอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุดๆขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซ่บก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกี้ยพร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซ่บดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับ1ในใจพี่เกียเครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี้คือ23ร้านเด็ดที่พี่เกียเลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียรออยู่นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้จะมานั่งพักคาเฟ่แป๊บหนึ่งเพราะว่าอิ่มเมื่อกี้กินทั้งกล้วยทอดทั้งก๋วยเตี๋ยวว่าไม่ไหวแล้วก็คือมีคนบอกพี่เกี้ยวว่ามีร้านคาเฟ่น่ารักคะแนนรีวิวฉันเปิดดู 4.9 จาก 680 คนชื่อว่าอาปาคาเฟ่ถามว่าทำไมฉันไม่เคยได้ยินเลยเขาบอกอยู่ตรงซอยโชคชัย457ก็เลยแบบอยู่ใกล้ๆกับปั๊มบางจากตามเมื่อกี้ยังดูอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เองเข้าไปเลยดีกว่ามาอาปาคาเฟ่เข้ามาในร้านแล้วเธอคือแบบร้านน่ารักมากที่สำคัญคือเลยรู้ว่าแอร์เย็นฉ่ำมากแล้วก็คือแบบดูขนมน่ากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้มีคุยกับน้องเขาบอกว่าที่นี่มี3 ชั้นชั้น2ก็นั่งสบายเขาบอกชั้น3มันเหมือนเป็นห้องประชุมห้องส่วนตัว VIP ถ้าเกิดสั่งอาหารครบ500ก็คือได้ใช้ฟรี1 ชั่วโมงมีห้องน้ำส่วนตัวมีห้องให้นั่งไม่มีใครเข้าไปยุ่งมีคาราโอเกะด้วยแต่ไม่ไหวเราขอนั่งชิวๆก่อนที่จะไปถ่ายต่อตอนช่วงเย็นเดี๋ยวพี่สั่งนี้ดีกว่าที่อันนี้น่าจะเป็นซิกเนเจอร์ไหมเอาตัวไอ้วาฟเฟิลใบเตยเอา120เลยแล้วก็ที่เห็นทิมตาอยู่คือเค้กช็อกโกแลตเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตอีก140ใช่ไหมคะแล้วพี่เอาอเมริกาโน่เย็น70 บาทอีกอันนึงเธอราคาโอเคนะอเมริกาโน่เย็น70 บาทเองแล้วร้านดีร้านน่ารักเดี๋ยวขึ้นไปนั่งรอข้างบนแล้วเดี๋ยวดูเขาเอาขนมขึ้นไปเสิร์ฟร้านน่ารักจริงคือเงียบสงบอันนี้คือเป็นชั้นลอยนะตั้มเนี่ยสาดไปดูก็คือข้างหน้าร้านอยู่ข้างล่างเลยเห็นป่ะแล้วตรงนี้เขาทำเป็นชั้นลอยแล้วก็กั้นห้องก็คือจะแบบมีเก้าอี้เล็กๆนั่งเป็นคู่แล้วมีโต๊ะตรงกลางแล้วคือแบบแอร์เย็นฉ่ำชอบมากคืออะไรแอร์เย็นฉ่ำคือช่วงนี้เราไปถ่ายที่ไหนนะพอเป็นสตรีทห้องแถวร้านไหนมีแอร์นะเลิฟแล้วนอกจากอย่างที่บอกก็คือเข้ามาเสร็จแล้วแอร์เย็นบรรยากาศน่ารักเข้ามาขนมดูน่ากินอะไรเงี้ยกาแฟคั่วเข้มคือกาแฟดีคือขมเพราะว่าเราสั่งคั่วเข้มไงแล้วคือหอมเธอกาแฟดีเลยกาแฟดี
มาลองดูนะอาปาลองดูเธอแล้วนี่คือเค้กช็อกโกแลตดับเบิลช็อกโกแลตนี่ดูดิเขาตั้งใจทำแล้วน้องเขาบอกว่าทำเองหมดนะแล้วก็อันนี้เป็นวาฟเฟิลที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านเขาใช่ปะเป็นแพนเดิลคือใบเตยแล้วก็เป็นวาฟเฟิลแล้วก็คือเขาจะมีเป็นวิปครีมมีมาเป็นสตรอเบอรี่แยมน่าจะเป็นโฮมเมดลักษณะนี้น่าจะเป็นโฮมเมดแน่ๆเนี่ยน่าจะโฮมเมดนะเรามากินนี่เลยเค้กช็อกโกแลตก่อนนี่หรือเราควรจะต้องกินอันนี้ก่อนวะตั้ม น่าจะต้องกินอันนี้ก่อน ต้องอันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวรสมันจะเข้มไป เราขอชิมวาฟเฟิลเปล่าๆก่อนฉีกเลยนะนี่มันมีความแข็งตัวอยู่นะแต่ข้างในนุ่มๆมันก็คือเหมือนขนมครกสิงคโปร์ป่ะเพราะเนี่ยมันเป็นเหมือนขนมครกแต่กรอบนะเนี่ยดูนี่เห็นนะหวานน้อยหอมใบเตยข้อดีของตัวนี้ที่ต่างจากขนมครกสิงคโปร์คือหรือว่าผิวมันกรอบข้างในมีความนุ่มหยุ่นเหมือนขนมครกสิงคโปร์ทั่วๆไปกรอบจริงอันนี้มาตั้งนานแล้วนะเพราะอะไรนั่งถ่ายรูปกันครึ่งชั่วโมงคืออีกทีเนี้ยกินไม่เท่าไหร่ถ่ายรูปนานข้างในมันยังหนึบๆอยู่นะเห็นนะเห็นนะมันมีความขนมครกสิงคโปร์อยู่แต่ผิวตรงนี้มันกรอบอันนี้อร่อยเลยจริงขอป้ายวิปครีมหน่อยป้ายปุ๊บวิปครีมปุ๊บฉันว่าควรจะต้องลงสตรอเบอรี่เลยป่ะลงนิดนึงก็ดีนะนี่พอใส่วิปครีมกับยำสตรอเบอรี่อ่ะมันเหมือนวอฟเฟิลไปมากกว่ามันจะไม่มีความแบบตัวขนมครกสิงคโปร์ชัดแต่ถ้าถามนะฉันชอบกินเปล่าๆคือมันอร่อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วอะพอใส่มันได้อีกรสหนึ่งนะแต่ใบเตยหายนึกออกว่าใบเตยหายจะหมดอันแล้วต้นจะหมดอันแล้วมาที่นี่ก่อนเค้กช็อกโกแลตอุ้ยฝัดแน่นอุ้ยไตเนื้อแน่นมากชอบแล้วดูความชันของช็อกโกแลตนี่เห็นนะน่ากินเนาะไม่เคยเจอร้านนี้ว่ะทำไมเรามากินแถวนี้บ่อยนะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวรสเยี่ยมอ่ะตรงเนี้ยที่เป็นลูกชิ้นน้ำใสอ่ะเราก็กินแล้วตังโคกี่ก็อยู่ตรงนี้ข้าวเหนียวมูนแม่เก่งก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่เคยมาร้านเนี้ยเค้กช็อกโกแลตอร่อยเข้มข้นหวานน้อยขมนิดดีเลยแหละบ้าวันนี้เจอร้านดีหมดเลยอ่ะจริงเห็นไหม ฉันตัดอีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เกียร์ขอตัวกินก่อนเพราะบอกแล้วร้านนี้คือจริงๆเบรกเบาๆแต่บังเอิญมาเจอด้วยความน่ารักเพราะว่ามีคนแนะนำมาว่าควรจะมานะคะแนนรีวิว 4.9 อ่ะ 4.9 จาก 680 คนอ่ะเธออร่อยอ่ะอันนี้อร่อยเลยอ่ะถ้าไม่ถ่ายต่อนะจะซื้อกลับบ้านนี่อร่อยจริงอร่อยแบบอร่อยเลยตัวฝัดดีมากขอตัวกินก่อนอันเนี้ยชอบกินเปล่าๆอันเนี้ยมาก็ควรต้องสั่งจริงอันนี้อร่อยแล้วกินแค่นี้แหละเจอกันร้านถัดไปมาร้านที่เท่าไหร่วะตั้ม5เพราะเรามีขนม2ร้านแล้วใช่ป่ะเราไม่สนใจเรานับรวมหมดอันนี้คือร้านที่5ใช่ก็คือเสียโภชนาคือเอาจริงสารภาพว่าร้านเนี้ยเมื่อประมาณจำไม่ได้ว่าปีครึ่งหรือ2ปีที่แล้วนะตั้มที่เรามารอบที่แล้วอะแล้วประเด็นคือเรามาถึงร้านนี้แล้วพอจะเข้ามานั่งกินเราไม่ได้จองล่วงหน้าไงแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีโต๊ะเลยถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าเข้ามาก่อนเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนั้นพี่เกียร์มาตอนเที่ยงพอดีอะแต่ตอนนี้คือเรามาสักประมาณ3:30แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกพอมีที่นั่งแต่ถ้าจะให้ดีอะพี่เกียร์แนะนำว่าโทรมาเช็คก่อนหรือโทรมาจองก่อนเผื่อจะได้แบบไม่พลาดอะไรอย่างเงี้ยที่จอดรถจอดฝั่งตรงข้ามก็ได้ที่ในเซเว่นหรือดูวันคู่วันขี้เป็นปกติและที่ดีก็คือร้านนี้เขาบอกเป็นแนวอาหารจีนเว้ยแล้วราคาไม่แรงแล้วน่ากินรสจะนัวสไตล์แบบคนจีนๆหน่อยนึกออกว่างั้นเราไปกินกันเลยดีกว่ากับร้านเสียโภชนาเป็นแบบอารมณ์เหลาย่อมนึกออกว่าคือเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้ต้องจองล่วงหน้านิดนึงเพราะเข้ามาเสร็จแล้วว่าเขามีโต๊ะที่แบบนั่งได้สัก4คนอยู่2โต๊ะแล้วก็นั่งที่แบบเป็นโต๊ะกลมๆที่พี่เกียร์นั่งอยู่เนี่ยมีอยู่2โต๊ะคือจำนวนโต๊ะเขารับแขกได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องแบบเรียกว่าอะไรนะจองก่อนก็เซฟหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่จองก็ต้องดูว่าถ้าว่างหรือต้องรอคิวเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ประเด็นคือเป็นเหล่าย่อมๆเพราะอะไรส่วนก็มีเธอหูฉลามก็มีทานออกบะหมี่ก็มีหูฉลามน้ำแดงไอตัวกระเพาะปลาน้ำแดงอะไรอย่างนี้มีหมดเลยแล้วราคาไม่แรงก็เลยแบบว่าสั่งเบาๆแล้วกัน4 อย่างเพราะเป็นร้านที่5เราสั่ง5 อย่างไม่ว่าเราสั่ง4 อย่างเพราะถ้า
าทางจะพอชั้นใหญ่เอานี่อ่อนหลวก150เองแล้วก็กระเพาะปลาน้ำแดง100เดียวกระเพาะปลาน้ำแดง100เดียวเนื้อปลาผัดพริกเกลือ150แล้วก็ข้าวผัดปลาเค็ม55 บาทเนี่ยถ้าไปเหลาข้าวผัดปลาเค็ม55 บาทไม่ได้นะอย่างต่ำก็ต้อง120ใช่ป่ะเนอะเอาแค่นี้ก่อนนี่โอเคนะเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนอ่ะฝากเพิ่งหน่อยนะคะที่นี่ใช้แบบพริกศรีราชาด้วยแล้วประเด็นเธอดูก่อนตอนแรกคุยกับตั้มว่าเรามีขนมสัก2 ร้านเราไม่ควรจะกินแบบว่าเรียกอะไรน้อยร้านเกินไปเราจะไปร้านที่6ต่อพออาหารมาเสร็จคือจบเลย ดูพอชั่นแล้วประเด็นคือพี่กับอาเจกเขายกอันนี้มาให้ไอสลัดกุ้งทอดผลไม้เราก็เลยต้องบอกเขาตรงๆว่าขอจ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่กล้าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาตรงๆเนาะแล้วประเด็นคือถามราคาไปเว้ยแก150อันนี้คือกุ้งทอดสลัดอันนี้คือกุ้ง อันเนี้ยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องจองไอ้ตั้มบอกราคาไม่แรงเลยแล้วเหมือนเป็นอาหารจีนเนี่ยเธอดูจานดิเนี่ยเธอดูดิใหญ่มากแล้วนี่ก็คือเนื้อปลาทอดพริกเกลือที่เมื่อกี้เราสั่งไป150เหมือนกันป่ะ150เหมือนกันนี่คือเขาพูนขึ้นมาไงอันนี้คือทำลายเลยนะทุกคนฉันแบบเกลี่ยเลยนะเนี่ยแบะเนี่ยเยอะน้อยแล้วคือเหมาะในการพาผู้ใหญ่มากินแบบอารมณ์แบบโต๊ะจีนนึกว่านี่คือมีทั้งอ่อนส่วนและอ่อนหลวกเขาบอกว่าอยากให้สั่งอ่อนหลวกเราก็เลยตามใจเขาก็คือจะเป็นแป้งกรอบๆนี้นี่เป็นแป้งกรอบๆทอดมาแบบฟูๆแล้วนี่เธอดูหอยนางรมฉันเขี่ยผักออกให้ดูก่อนนะดีไหมตั้มเราจะได้เห็นหอยที่ซ่อนอยู่ข้างในนี่เห็นนะเนี่ยอันนี้เท่าไหร่150แต่ถ้าเป็นอ่อนส่วน120และที่ประทับใจจานหนึ่งก็คือนะกระเพาะปลาน้ำแดง100เดียวคือถึงจะไม่ใช่ปูก้อนเป็นเนื้ออกเธอเนี่ยราคาอย่างเงี้ยเอาจริงประหลาดใจไหมประหลาดใจนะโอ้เนี่ยเห็นว่ากินหมดชาติไหนถ้ามื้อนี้ฉันกินครบหมดทุกอย่างแล้วยังสามารถไปต่อได้อีกร้านหนึ่งฉันจะต้องเป็นยอดมนุษย์ไม่จบข้าวผัดปลาเค็ม55 บาทตั้มดูดิให้พี่บีบข้าวให้ดูไหมเพราะว่าเหมือนอัดแน่นนี่แบกข้าวซุยมันซุยอ่ะซุยมันอ่ะแก่เด็กสมัยนี้รู้จักคำว่าซุยไหมวะภาษาตั้มมันแก่แล้วตั้มมันกระซิบอยู่ข้างหูแล้วมันไม่พูดเองนะแล้วให้ฉันพูดแล้วทุกคนก็จะคิดว่าฉันแก่ใช่ฉันแก่รู้แต่กินปลาเค็มดีมากเลยนะเริ่มที่ข้าวเลยแล้วกันยังไม่บีบมะนาวไม่อะไรนะเป็นคะน้าปลาเค็มมีความหอมปลาเค็มมีความเค็มปลาแรมแต่รสเขาจะค่อนข้างไปทางอ่อนแต่หอมคือถ้าเกิดว่าใครชอบจัดนะฉันว่าเติมแบบน้ำปลาพริกหรือเติมมะนาวนิดนึงจะอร่อยเลยแต่จริงๆแล้วพี่คิดว่าด้วยตัวข้าวมันมีความหอมกลิ่นกระทะแล้วก็มันมีความหอมปลาเค็มมันมีเค็มนัวๆอยู่แล้วคือถ้าเกิดคนกินไม่รสจัดมากฉันว่าอร่อยแล้วเรามาลองที่นี่มั้ยอ่อนหลวกอันนี้หอยกับนี่ตั้มมันจะเป็นแป้งยืดๆอย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแบบดั้งเดิมจริงๆเวลากินถ้าพูดตรงๆก็คือคนยุคเก่าๆเห็นไหมยังยืดไหมคนยุคเก่าๆแบบฉันยุคเก่าๆแบบฉันชอบกินแบบยืดๆแบบนี้ชิมเปล่าๆแบบแป้งก่อนไอตัวแป้งเหนียวๆนะกับแป้งกรอบๆพร้อมกันเนี่ยมีความหนึบหนับอยู่นะแป้งก็มีรสชาตินัวๆอยู่นะร้านนี้จะไม่ใช่แบบว่าจัดจ้านแต่จะว่ารสอ่อนเลยก็ไม่ใช่มันมีความกลมๆสไตล์จีนๆนี่จีน
ร้านเนี้ยตัวแป้งอ่ะกรอบๆอ่ะแนะนำว่าถ้ามาแล้วต้องรีบกินอย่าทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแบบฉันมันจะเริ่มแบบไม่กรอบมากมาต่ออันนี้เป็นเนื้อปลาทอดพริกเกลือเพราะเขาบอกว่าทอดพริกเกลือเขาว่าดีแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเราเบื่อกุ้งเบื่อปลาหมึกเบื่อหมูกรอบแล้วไงขอปลาบ้างนี่ฉันว่ามีความพริกไทยดำเบาๆหอมกระเทียมแต่พริกกับเผ็ดไม่ชัดแต่หอมนะหอมเนื้อปลาดีเนื้อปลาแน่นนุ่มแต่กลิ่นพริกไทยดำชัดอยู่ใช่ไหมใช่มาที่สินน้ำใจของเขาแต่ฉันขอจ่ายตังค์เนี่ยแล้วกุ้งเขาแผ่มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอว้าวแสดงว่าแผ่แบบสไลด์กึ่งกลางแล้วแบะๆเนาะเนี่ยเราต้องการเนี่ยเธอเห็นไหมให้ดูผลไม้ไม่น้อยด้วยเห็นว่าเขาตักไม้แล้วต้องกินอย่าให้เสียน้ำใจนี่มะเขือเทศด้วยจะได้ผิวสวยๆน้ำสลัดดีอ่ะไม่แน่ใจว่าน้ำสลัดตีเองไหมแต่อร่อยดูเลยนะนี่คือกุ้ง1 แผ่นนี่คือกุ้งใหญ่ปะใหญ่ปะไอ้ตรงนี้มันห่างใช่ไหมเหมือนเขาจะแก้ห่างกันแล้วนะแก้ห่างกันแล้วลองกัดดูไหมว้าวน้ำสลัดอร่อยอ่ะมันมีความเปรี้ยวนัวหอมๆนะกุ้งก็เต็มอยู่นะเห็นป่ะเดี๋ยวกินต่อแป๊บนึงมาที่นี่ก่อนนะกระเพาะปลาน้ำแดงจริงร้านเนี้ยแนวจีนๆอะนัวไม่ได้จัดเวอร์แต่รสอะอ่อนกำลังดีเรียกว่ารสนัวป่ะไม่ได้อ่อนเกินไปแต่เขาปรุงค่อนข้างจะแบบว่าไม่จัดมากใช่ตั้มกินได้ทั้งครอบครัวอย่างที่ตั้มบอกเลยคือถ้าเกิดใครชอบจัดก็ปรุงเพิ่มแต่ถ้าเกิดคนไม่กินรสจัดคืออยู่แล้วนึกออกว่าขอจิ๊กโชว์กับพริกอะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ซะเยอะเชียวรสชาติน้ำซุปถือว่าดีเลยนะเมื่อกี้สดชื่นเติมเข้าไป2 อ่างจบแต่ไม่ต้องเติมเยอะนะไม่ต้องเติมเยอะนะเธอเอาเป็นว่าเสียโภชนาเป็นร้านอาหารจีนราคาย่อมเยาดีๆที่ถ้ามาช่วงเวลาพีคไทม์คิวยาวหรืออาจจะไม่มีที่ให้กินถ้าไม่จองล่วงหน้าแนะนำว่าให้จองล่วงหน้าก่อนพี่เกียร์ใส่รายละเอียดใต้คลิปไว้ใต้คลิปมีทั้งชื่อร้านมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีลิงก์ Google Map จะได้มาได้ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยกดแล้วโทรจองได้ถ้าอยากมาลองชิมแต่อย่างที่บอกคือรสจะค่อนข้างนัวจะไม่ได้จัดจ้านมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครแบบคาดหวังว่ารสอาหารจีนที่แบบเข้มข้นจัดจ้านไม่ใช่แต่เป็นรสที่แบบกินได้ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วกินรู้สึกไม่รู้สึกผิดอ่ะไม่รู้สึกว่าโอ๊ยตายฉันต้องไปกินน้ำเยอะๆเพื่อล้างโซเดียมอะไรเงี้ยโอเคขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปปิดจบเลยแล้วกันอันนี้คือหนักอ่ะคือหนักสุดแล้ววันเนี้ยคือตอนแรกกะว่าจะนิดเดียวก็จะกินนิดเดียวกลายเป็นว่าฉันกินหนักมากโอเคเดี๋ยวเจอกันอีสลัดกุ้งทอดอร่อยอันนี้รสจัดจริงเปิดดีบ้าอีกแล้วซื้อกลับบ้านไปฝากแม่ซื้อแบบกระเพาะปลาซื้อแบบปลาต้มบวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกจับจ่ายไหหลำเพราะแม่ชอบไงเราไม่ได้กินใช่ป่ะเราก็เลยแบบซื้อก็ไปฝากแม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็คือเรียกว่าอะไรนะโชคชัย4วังหินเป็นวันเดย์อีทจริงๆอยากจะให้มากกว่านี้พอมาเจอร้านนี้กับข้าว5 อย่างอะแล้ว5 อย่างแบบโคตรแน่นอะเอาจริงก็คือเหนื่อยอยู่แต่วันนี้สนุกสนานได้กินอร่อยหลายร้านตั้งแต่ร้านตั้งใจเผ็ดข้าวแกงอร่อยมากนี่คือแบบถ้าอยู่ใกล้ๆนะจะต้องกินบ่อยมากเป็นข้าวแกงที่ไม่ติดหวานเครื่องแกงรสจัดจ้านเผ็ดอร่อยไข่พะโล้คือแบบชอบมากแล้วก็พี่เกียร์มีซื้อนี่ด้วยอะไรนะไอปลาดุกกรอบ
ผัดพริกใช่ป่ะผัดพริกขิงซื้อกลับบ้านด้วยอันนี้คืออร่อยมากซื้อไป2 ถุงแล้วก็เรียกว่าเราไปร้านที่อยากกินโกใหญ่ใช่ป่ะมีร้านช้างใช่ป่ะที่เป็นกล้วยแขกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปนั่งเบรกที่ไหนเราไปนั่งเบรกที่ร้านกาแฟร้านน่ารักมากแล้วประเด็นคือจะจอดรถที่ร้านกาแฟที่ร้านอาปาก็คือจอดที่ปั๊มได้เพราะเขาบอกเขาดีลกันเรียบร้อยแล้วก็คือจอดที่ปั๊มแล้วเดินมาที่ร้านได้นิดเดียวหรือข้างๆปั๊มอ่ะตรงข้ามตักฮกกี้อ่ะมันมีโรงแรมอันนั้นเขาก็ดีลไว้แล้วเหมือนกันคือถ้าปั๊มเต็มไปจอดโรงแรมที่ข้างๆกันแล้วเดินมาได้เลยคือเขาดีลไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วมาสุดท้ายที่เซียโภชนาก็คือถือว่าเป็นร้านอาหารจีนที่จีนคือเหมือนกินอากงซดอาม่าอีกแล้วอ่ะนึกออกป่ะแล้วประเด็นคือรสจะมีความนัวความจีนรสไม่ได้จัดแบบจัดเวอร์อ่ะแต่มีความรสค่อนข้างจะอ่อนแต่ว่ายังแบบมีความกลมกล่อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกร้านที่ราคาดีมากซื้อกลับบ้านกับกินที่โต๊ะอ่ะซื้อกลับบ้านอีก4 อย่างกินที่โต๊ะที่เห็นนะ1,200เศษถูกมากถูกแบบตกใจบ้าหิ้วอย่างนี้กลับบ้าน1,200กว่าเอาเป็นว่าปิดจบบล็อกเลยแล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบบล็อกนี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงเจอกันใหม่เมื่อของกินเรียกหาแต่จริงๆแล้วอ่ะฉันลิสต์เอาไว้ประมาณ30 ล้านเลยนะแล้วสุดท้ายก็คือได้5 ล้านไม่ไหวแล้วอิ่มเดี๋ยวนี้กินไม่ค่อยเก่งอ่ะได้แค่5 ล้านสมัยก่อนเราได้16 ล้านเลยนะไปเสาชิงช้าเพิ่งจำได้ปะจำได้ใครกินได้วะอย่างนั้นโอเคไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บทุกคนพร้อมหรือยังจะวันแม่แล้วนะ ไปหาอะไรกินกันที่งานอีสต์ไว้ไปตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะคะเราไปเจอแม่กับพี่เกียร์ได้ในงานแม่จะกินอะไรดีนะร้านไก่เชฟเฮาส์ก็ดีปูสเต๊ะก็น่ากินข้าวขาหมูก็ไม่เร็วนะเย็นตาโฟคอนแวนก็เลิศหรือจะกินชูโรสข้าวหมูแดงดีนะแต่แม่ก็ชอบข้าวมันไก่เอาเป็นว่าไปหาอะไรกินอร่อยกันแล้วไปเจอแม่ที่งานได้เลยนะจ๊ะวันแม่12 สิงหาพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวกันแล้วไปถ่ายรูปกับแม่ด้วยนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยละงานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะแต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาวแล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กินจัดเต็ม23 ร้านพี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกลงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสเต๊ะสถานเต่าสเต๊ะหมูสเต๊ะเนื้อกุ้งสเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน50 ปีคิดด้งข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบตำนานกว่า50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงานเก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน40 ปีแห่งสวนสยามบอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุดๆขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า 80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซ่บก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกียร์พร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซ่บดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับ1ในใจพี่เกียร์เครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี้คือ23ร้านเด็ดที่พี่เกียร์เลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียร์รออยู่นะครับ